สำหรับความประทับใจที่มีต่อแม่นะคะก็แม่เป็นคนที่อดทนใจเย็นนะคะแล้วก็เลี้ยงเรามาจนถึงทุกวันนี้ด้วยความยากลำบากแล้วก็ประทับใจในแม่มากๆที่คอยสอนคอยดูแลเราจนถึงทุกวันนี้แม้เราจะโตแล้วแต่แม่ก็ยังสอนและแนะนำเราเสมอค่ะก็ประทับใจในตัวแม่นะครับผมแม่ผู้เป็นผู้หญิงที่แข็งแรงนะครับผมได้เลี้ยงดูผมตั้งแต่เล็กจนโตจนถึงวันนี้นะครับแม่ก็เป็นผู้ที่คอยดูแลอบรมสั่งสอนมาตลอดเวลาขอบคุณคุณแม่ครับผมความประทับใจที่มีต่อแม่ครับแม่ผมก็เป็นคนที่รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับตัวผมนะครับเพราะว่าอย่างบางครั้งผมเข้าบ้านมาอาจจะมีความรู้สึกไม่ดีพอแม่เห็นแม่ก็จะรู้แล้วว่าวันนี้ผมรู้สึกไม่ดีแล้วแม่ก็จะเข้ามาสอนผมเตือนผมตลอดนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ประทับใจในตัวแม่ครับตอนที่แม่ยังก็ผมขึ้นมาจนโตแล้วครับแล้วก็ที่แม่ซื้อของเล่นให้ผมประจำผมก็ขอบคุณครับครับก็ประทับใจในคุณแม่นะครับที่ก็เลี้ยงดูผมมานะครับแล้วก็ประทับใจนะครับที่คุณแม่ก็เหมือนพยายามปรับตัวเข้าหาเรานะครับก็ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ค่อยใช้เวลาร่วมกันเท่าไหร่นะครับแต่ก็คุณแม่ก็พยายามปรับตัวเข้าหากันนะครับแม่เป็นคนรักพระเจ้าขยันแล้วก็มีน้ำใจค่ะคนเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ต้องตอบแทนแม่โดยการแบบไปกอดแม่ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนที่แม่เกิดผมมาแล้วไว้ให้แม่สุขภาพดีๆแล้วทำงานดีๆแล้วร่างกายแข็งแรงแล้วผมก็จะช่วยแม่ทำงานครับเมื่อถึงวันแม่แล้วนะครับก็อยากจะขอบคุณคุณแม่นะครับที่ดูแลเลี้ยงดูผมมาตลอดนะครับแม้ว่าบางครั้งอาจจะเกเรไปบ้างแต่ว่าก็อยากจะบอกรักแม่ทุกๆวันนะครับอยากจะเข้าไปกอดอยากเข้าไปหอมแก้มแต่บางครั้งมันก็เขินนะครับกลัวแม่ก็ถ้าเห็นแม่บางทีก็อาจจะทำให้แม่ร้องไห้นะครับก็อยากจะให้แม่ที่จะมีสุขภาพแข็งแรงขึ้นแล้วก็อยู่กับพวกเราไปนานๆทุกๆวันนะครับก็วันแม่ปีนี้นะครับก็รักแม่นะครับก็บางทีผมอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกนะครับแต่ว่าก็อยากให้แม่รู้ว่าผมรักแม่นะครับบางทีอาจจะไม่ได้กอดไม่ได้หอมนะครับแต่ว่าผมรักแม่มากๆครับก็สำหรับวันแม่นี้นะครับก็ไม่เพียงแต่อยากบอกรักเท่านั้นนะครับแต่ก็อยากกอดอยากหอมแก้มนะครับแต่กลัวคุณแม่คืนนะครับก็สำหรับผ่านคลิปนี้ก็บอกรักคุณแม่นะครับไม่เพียงแต่วันแม่เท่านั้นนะครับก็รักคุณแม่ทุกๆวันครับสำหรับสิ่งที่อยากจะบอกแม่นะคะก็อยากจะขอบคุณที่แม่เลี้ยงดูเรานะคะเลี้ยงดูลูกคนนี้ให้โตมาจนวันนี้นะคะอยากจะขอพระเจ้าเนาะปกป้องแม่อวยพรแม่ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอยู่กับเราเป็นนานๆแล้วก็เป็นแม่ที่ดีตลอดไปอยากเรียนกับแม่โอเคเก่งมาก